สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยดำเนินรายการโดยนายพรหมมินทร์กันทียะผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะเราจะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะอนุมาสิงห์กวางและผู้ร่วมดำเนินรายการค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุท่านผอ.พรหมมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอนุมาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านเจ้าของผู้ประกอบการสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดทุกท่านครับสวัสดีครับค่ะก็อีกไม่กี่สัปดาห์นะคะท่านผอ.ก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะใช่ครับเตรียมพร้อมหรือยังครับตอนนี้ปีนี้พร้อมมากเลยค่ะ พร้อมมากพร้อมมากในการที่จะเที่ยวเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าก็ยังคงกังวลใจแล้วก็มีข้อที่เรียกว่าหนักใจกว่าช่วงเทศกาลทุกๆปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าสงกรานต์ปีนี้เหมือนกับว่าต้องเต็มเหนี่ยวอะค่ะเหมือนมันอั้นยังไงไม่รู้นะคะอั้นนี่หมายถึงว่าคนเที่ยวอั้นเหรอใช่มันเหมือนกับว่ามันเป็นเทศกาลที่ต้องปลดปล่อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเหมือนปีใหม่นี่ก็จะเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าเทศกาลนี้โอ้โหเห็นกันแบบว่ารื่นเริงนะคะว่าทั้งดื่มทั้งการเที่ยวสงกรานต์สาดน้ำกันมันเป็นเหมือนการปลดปล่อยเทศกาลที่ต้องเต็มที่อะค่ะที่สำคัญอุบัติเหตุก็ตามมาสูงด้วยค่ะนะผมว่าทุกๆเทศกาลแหละที่คนไทยใช้เป็นโอกาสในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ก็ประเพณีไทยครับมันมีเยอะครับแต่ที่น่ากังวลคือประเพณีไทยเกือบทุกประเพณีมันไปผูกติดกับเรื่องกับเครื่องดองของเมาอันนั้นน่ากังวลมากๆเพราะว่ามันนำมาซึ่งความสูญเสียแต่ผมเห็นท่านนายกออกมาพูดแล้วดิค่ะเห็นท่านออกมาพูดสั่งการเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยราวๆวันที่27กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านก็พูดครั้งหนึ่งแล้วว่าอยากจะให้ทำงานไม่ใช่เฉพาะแค่สงกรานต์นะแล้วก็ให้ลดยอดเจ็บตายทั้งปีนะท่านสั่งมาอย่างนั้นนะแต่ไม่แน่ใจว่าท่านพูดผ่านสื่อหรือว่าท่านพูดสั่งคนที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการนะแล้วล่าสุดเมื่อวันที่13มีนาที่ผ่านมานี้ท่านก็พูดอีกทีหนึ่งว่าแบบรายงานเนี่ยให้รายงานทุกๆ3 เดือนได้ไหมเขาเรียกว่าไตรมาสเลยก็ผมคิดว่าเข้าใจว่าเทศกาลนี้ก็คงจะมีหลายหน่วยงานขยับแล้วก็เตรียมการนะเพื่อลดจำนวนสถิติการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสูญเสียที่เกิดจากการดื่มสุราการเดินทางเนี่ยอย่างเงี้ยบ้างก็ไม่ว่ากันนะผมว่าขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลด้วยบางคนเขาบอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเตรียมตัวดีแล้วรถพร้อมคนพร้อมเดี๋ยวไปเลยเชียงรายค่ะก็ถ้าเขามีความพร้อมแล้วเขาเตรียมการล่วงหน้ามีการวางแผนเตรียมรถเตรียมคนดีผมก็ว่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเผชิญกับปัญหารถติดเยอะๆหน่อยต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะใช่อย่างตัวเลขที่เราเก็บมาหลายปีนี่ผมก็ว่ามันก็ชัดเจนแล้วเรารู้ปัญหาว่าอยู่ตรงไหนอ่ะค่ะท่านผอ.ก็เวลาพบปะสื่อมวลชนนี้ก็จะเจอคำถามบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเทศกาลปีนี้ตัวเลขจะเป็นแบบไหนจะขึ้นจะลงสื่อก็จะต้องถามผมว่ามีอะไรใหม่ไหมนะแล้วคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมรัฐบาลเขาจะเข้มเรื่องอะไรบ้างนี่คือคำถามของสื่อนะแต่ก็ได้คำตอบเดิมๆมาจากผมเพราะว่ารูปแบบการเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์เนี่ย10 กว่าปีมานี้มันไม่เคยเปลี่ยนนะจะเป็นเรื่องเมาเรื่องใช่มันมีเรื่องดื่มเรื่องขับเร็วแล้วขับค่ะตัดหน้ากันกระชั้นชิดประมาณนี้ไปกระทั่งสงกรานต์ก็ช่วงเดินทางก็จะมีเรื่องหลับในขาไปก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเตรียมตัวเท่าไหร่เลิกงานพวกก็ขวารถได้ก็ไปแล้วนะสู้ผมไม่ได้นะขวาเลิกงานปุ๊บหลับก่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนนะคะหมดสภาพต้องพักผ่อนก่อนนะดึกเที่ยงคืนผมก็เดินทางได้ผมไม่กังวลแต่ว่าปีนี้ผมคิดว่ามันก็รูปแบบเดิมแหละนะไม่ขับรถเร็วก็ดื่มสุราแล้วขับแล้วก็ช่วงเดินทางก็ยังมีเรื่องของ
ถนนทางหลวงตัดกับถนนเล็กนะฮะก็จะมีการตัดหน้ากันกลับรถกันอย่างเงี้ยชนกันนะฮะรวมทั้งหลับในทั้งขาไปและขากลับ ซึ่งเล่นน้ำจนเพลียประมาณนี้นะค่ะซึ่งในหัวข้อการรณรงค์หลักของทางรัฐบาลนะคะทั่วประเทศก็ใช้พร้อมกันเหมือนกันก็คือจะเป็นคำรณรงค์เหมือนเดิมค่ะท่านผอ.คือขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนะคะก็ยังเป็นคำเดิมแต่ว่าให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะก็รัฐบาลก็พยายามจะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเพราะว่าปัญหามันเป็นปัญหาเดิมค่ะแต่ว่ามามุ่งเน้นที่รูปแบบการดำเนินการอย่างปีนี้วันที่11ตรงกับวันพุธอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบกับรัฐบาลก็ประกาศวันหยุดด้วยโอ้หยุดยาวเลย7วันก็ช่วง7วันก็จะนับตั้งแต่11ถึง17นะฮะคุณอนุมานะใช่ค่ะปีนี้ก็11ถึง17เมษายนครับค่ะก็รัฐบาลก็พยายามผมก็ตอนนี้รัฐบาลเข้าใจปัญหาแล้วล่ะแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ฟังคนทำงานมากขึ้นนะฮะแล้วเขาก็เอาตัวเลขของปีที่แล้วมาประกอบนะฮะว่าปีที่แล้วเสียชีวิตเป็นยังไงแล้วอย่างปีนี้เขาเอาตัวเลข3ปีย้อนหลังไปเลยนะ3ปีย้อนหลังว่าเอามาเฉลี่ยดูซิว่ามันเกิดอุบัติเหตุจำนวนกี่ครั้งเฉลี่ยแล้วก็3ปีที่ผ่านมาย้อนหลังก็ราวๆเฉลี่ยประมาณ 3,500 กว่าครั้งนะต่อเทศกาลแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ราวๆเกือบ400 รายต่อ7วันนะฮะเอาตัวเลข3ปีย้อนหลังมาเฉลี่ยนะแล้วก็บาดเจ็บราวๆเกือบ 4,000 คนนะแต่สิ่งที่มันเรียงลำดับมาเลยฮะเหมือนกันทุกปีเลยก็คือมอเตอร์ไซค์80%นะฮะรองลงมาก็เป็นรถปิกอัพนะฮะแล้วก็เมาสุรานี่เป็นเบอร์ 1เลยเกือบ40%แล้วก็ตามมาด้วยการขับรถเร็วแล้วตัดหน้ากระชั้นชิดนะรูปแบบนี้มันเกิดมาย้อนไป3ปีก็เหมือนเดิมนะก็ทำให้การเตรียมการปีนี้ที่ว่ารัฐบาลเขาพยายามเล็งไปที่ตัวมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เรื่องการดื่มสุราแล้วขับรถนะส่วนการใช้หัวข้อว่าขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนี่ก็ถือว่าเป็นการเป็นภาพใหญ่ของประเทศนะแต่หลายจังหวัดเขาก็เตรียมการคุมเข้มเลยอย่างปีนี้เขาตั้งหลักพอสมควรนะอย่างว่าจุดตรวจจุดบริการนี่ก็พยายามจะลดจุดตรวจที่มันเป็นจุดตรวจถนนใหญ่ลงคล้ายๆกับจุดบริการนะคะที่ว่าเป็นจุดแวะพักของประชาชนค่ะแล้วก็ไปเพิ่มจุดในชุมชนไปเพิ่มคล้ายๆกับจุดสกัดหรือว่าด่านในชุมชนแทนนะคะผมทราบว่าปีนี้รัฐบาลเขาแบ่งพื้นที่นะคุณอนุวานะเขาแบ่งพื้นที่เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวเอาไว้เหมือนกับว่าเอาไว้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังเข้มข้นใช่ค่ะคือเขาบอกว่ามันมีไม่กี่อำเภอหรอกที่เกิดอุบัติเหตุมันไม่ได้มากทั้งประเทศแต่ทีนี้ถ้าไปทุ่มกำลังไปทั้งประเทศมันก็สูญเปล่าก็เลยมีการแบ่งพื้นที่สีแดงก็คืออำเภอที่สถิติย้อนหลัง3ปีอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเนี่ยอันนี้เขาเอาทั้งปีใหม่สงกรานต์มารวมกันเลยนะหาค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นจะมีอำเภอที่เป็นสีแดงประมาณ100 กว่าอำเภออันนี้ก็เท่ากับว่าปีนี้รัฐบาลเขาจะคุมเข้มเลยเอา100 อำเภอนี้สั่งการลงไปให้เอากำลังเจ้าที่ลงไปเอาเครื่องมือลงไปมีการบูรณาการทหารตำรวจแล้วก็ภาคประชาชนก็การบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่สีแดงนี่ก็จะเข้มหน่อยอย่างมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ปลอดภัยคนที่เมาแล้วขับรถเร็วเนี่ยพวกเนี้ยก็จะถูกจัดการด้วยก็ผมถือว่าก็ขยับมาดีขึ้นนะชัดเจนมาดีขึ้นแล้วก็เจาะจงไปที่ตัวปัญหาค่ะแล้วนอกจากนี้การบังคับใช้กฎหมายเข้มแล้วเรื่องของการคุมเข้มในพื้นที่ชุมชนนะคะเรื่องทำประชาคมหมู่บ้านหรือว่ารวมถึงด่านชุมชนตรงนี้ก็ยังคงต้องเข้มมาตรการเฝ้าระวังสกัดกั้นนี้ต้องเข้มข้นเหมือนเดิมใช่ไหมคะใช่ครับคือเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าล่าสุดอธิบดีกรมการปกครองมาร่วมประชุมด้วยค่ะแล้วก็รับเอาเรื่องนี้ไปส่งต่อถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเลยอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเอาพื้นที่สีแดงที่เป็นพื้นที่เสี่ยงแดงส้มเหลืองเขียวเนี่ยไปคุยกันแล้วจะวางกำลังรองรับแล้วก็ผมก็เชียร์ให้เขาใช้
เครื่องมือการสื่อสารเป็นผ่านได้ตลอด7 วันเลย ว่าถ้าเป็นระดับชุมชนเนี่ย7 วันนี้ต้องพูดคุยกันนะเตือนกันนะลูกหลานที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเล่นน้ำต้องระมัดระวังกันยังไงแล้วก็ขณะเดียวกันก็พื้นที่ไหนที่มีการเล่นน้ำเยอะๆก็ต้องมีการวางมาตรการรองรับ แต่ที่เรายังมองว่ารัฐน่าจะทำได้ดีขึ้นก็คืออย่างจุดเล่นน้ำในเขตเมืองนะที่มันมีคนเล่นมันเยอะๆนะแล้วกำลังคนไม่พอค่ะอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะมีการเสริมทหารหรือว่าภาคเอกชนที่เขามีหน้าที่ในการจัดงานต้องเป็นคนลงทุนเอาพวกอาสาสมัครหรือว่าฝ่ายรักษาความปลอดภัยเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะคือไม่ใช่ว่าจัดการเสร็จก็ไปขอร้องตำรวจมาช่วยดูหน่อยซึ่งตรงนี้มันไม่ไหวมันคนมันเยอะนะฮะก็คุณออยมาปีนี้ไปไหนฮะปีนี้ขอดูก่อนค่ะ ว่าจะอยู่ที่ส่วนกลางหรือว่าน่าจะลงพื้นที่นะคะยังไม่สื่อมวลชนเขาเรียกร้องมานะเขาอยากอยู่กับคุณอนุมาแล้วว่าช่วงสงกรานต์หาตัวไม่ค่อยเจอช่วงสงกรานต์คราวที่แล้วช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วก็ลงพื้นที่ค่ะไปตระเวนไปจังหวัดต่างๆไปดูว่าการเล่นน้ำแต่ละพื้นที่ที่มีการสั่งการหรือว่าคุมเข้มนะคะในพื้นที่ต่างๆนะคะว่ามีการเข้มข้นกันมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะไปดูรวมถึงมาตรการการประชาสัมพันธ์นะคะเสียงตามสายต่างๆรวมถึงสื่อต่างๆที่ได้ทำลงไปจากส่วนกลางว่ามีการนำไปใช้แล้วก็ได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็จะมีการลงพื้นที่ติดตามอยู่ค่ะถ้าไม่ได้ลงเองนี่สามารถประสานเครือข่ายออกไปดูได้ไหมครับได้ค่ะเรามีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของทางวิทยุของสื่อช่อสะอาดในรายการของเราเองด้วยนะคะทั่วประเทศก็400 กว่าแห่งทั่วประเทศนะรวมถึงสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์นะคะวิทยุโทรทัศน์เราก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศเช่นกันค่ะแล้วก็เท่าที่ผมทราบก็คือสถานีโทรทัศน์แต่ละช่องเขาก็มีโดยปฏิบัติการในพื้นที่นะถ้าเกิดเหตุหรือว่ามีเรื่องราวที่จะต้องออกไปดูไปสำรวจตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเขาจะมีการโทรศัพท์ประสานกันจากส่วนกลางไปเลยก็โดยจรยุทธ์ในพื้นที่ก็ลงไปเก็บข้อมูลนะฮะตอนเย็นก็มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเนื้องานที่ทางเครือข่ายอุบัติเหตุนะคะก็มีการทำต่อเนื่องมาทุกปีค่ะนะคะมีการเก็บข้อมูลนะคะรวมไปถึงการประสานสื่อมวลชนลงไปในร่วมกันสร้างกระแสนะคะพื้นที่ไหนที่ทำดีๆนะคะมีการหน่วยจัดการดีๆแล้วก็พาสื่อลงไปแล้วก็ไปเก็บข้อมูลนะคะรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาเผยแพร่สู่สาธารณะแล้วก็มีการเก็บข้อมูลแบบนี้มาต่อเนื่องค่ะครับเมื่อวันก่อนผมเจอท่านอธิบดีกรมขนส่งนะท่านก็เรียกขนส่งจังหวัดทั่วประเทศไปประชุมเตรียมการแล้วนะจะบอกว่าปีนี้จะมีมาตรการเข้มสำหรับรถสาธารณะทุกคันเลยเช่นรถทัวร์ด้วยไหมคะเดินทางกลับนี่ต้องเข้มข้นนะคะบอกว่าปีนี้จะดูทั้งรถที่บขส.ดูแลเองแล้วก็ดูที่รถร่วมบริการซึ่งรถร่วมเนี่ยหมายความว่าให้เอกชนออกมาช่วยกันระบายคนออกจากกรุงเทพก็เห็นว่าจะมีการตรวจสภาพกันเข้มเลยนะฮะอันนี้ก็เชียร์นะฮะเชียร์โดยเฉพาะรถที่เดินทางไกลๆเนี่ยมาตรวจสภาพได้แล้วนะครับแล้วก็สงกรานต์นี่ก็จะมีเรื่องถนนนะที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกบางพื้นที่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะอย่างเมื่อวานนี้ผมผ่านไปที่นครสวรรค์นะที่ทางเลี่ยงออกกำแพงเพชรก็ถนนยังไม่ไปถึงไหนเลยที่6 เดือนไปแล้วผ่านไปแล้ว6 เดือนแล้วยังราคาสั่งอยู่ในครึ่งยังไม่ถึงเลยวันนี้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์รถต้องเยอะด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เส้นทางนั้นค่ะใช่ครับแล้วก็แต่ว่าภาพรวมจากตัวนครสวรรค์ไปถึงกำแพงเพชรนี่ถือว่าดีแต่โดยเรียกเมืองนี่ยังไม่เสร็จนะฮะอันนี้ก็จะต้องหาทางที่จะต้องเตรียมแผนรองรับนะฮะก็ปีนี้มีอีกปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งก็คือว่าทางหลวงเนี่ยเขาทำยูเทิร์นใต้สะพานเพิ่มขึ้นหลายแห่งนะฮะอันนี้ช่วงเทศกาลอาจจะมีการปิดจุดกลับรถบริเวณทางตรงด้านบนนะแล้วให้ไปใช้จุดกลับรถที่เขาเตรียมไว้แทนอันนี้ให้ดูที่ป้ายให้ดูที่ป้ายเป็นหลักก็ช่วงเตรียมความพร้อมตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับตั้งแต่1 มีนาก็จะมีการเตรียมเข้มอีกทีหนึ่งนะฮะประมาณ1 เมษาใช่ครับค่ะ
คือ1 เมษายนไปถึง1 เมษายนเนี่ยถึง10 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงเตรียมเข้มเลย เตรียมค่ะ แต่แล้วก็บางหน่วยก็มีการเตรียมคนแล้วจัดประชุมสัมมนาเตรียมข้อมูลกันยกใหญ่นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทของแต่ละจังหวัดนะครับยังไงอบตไหนถ้าเริ่มแล้วก็เริ่มเลยนะครับ ปีที่แล้วตัวเลขในพื้นที่ตัวเองเป็นยังไงปีนี้ไม่ต้องรอส่วนกลางหรอกครับเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตมาประชุมไปเลยนะฮะมาดูซิบ้านเราจะป้องกันให้เกิดเหตุได้อย่างไรนะส่วนปีนี้ก็การตั้งเต็นท์ดูแลความปลอดภัยก็ไม่ให้เน้นย้ำในเรื่องของการนั่งเฝ้ารอนะฮะให้จัดไปเชิงลุกเมื่อมานานมานี้ก็ท่านประธานท่านอนุพงศ์เผ่าจินดาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็สั่งการลงไปแล้วว่าให้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเนี่ยใช้มาตรการชุมชนหรือด่านชุมชนเป็นเครื่องมือให้ดีที่สุดแต่ท่านก็ย้ำไปนะว่าอย่าเอาแค่เต็นท์มากางนะให้ไปประสานข้อมูลวิธีการทำงานที่กรมคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาเคยทำไว้อะ3 ต่อนะ3 ต่อค่ะก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีนอกจากนี้ก็จะมีรูปแบบการทำงานที่ทางท่านประธานหรือที่ประชุมพ่อสนใจก็คือว่าการที่ระหว่างปีเนี่ยมีหลายหน่วยงานลงไปสำรวจตรวจสอบเรื่องจุดเสี่ยงทางแยกทางโค้งนะทีนี้ก็จะลงกำชับในเรื่องจุดเล่นน้ำอีกว่าตรงไหนที่ไม่ควรเล่นเลยก็ต้องห้ามเลยนะมีคนถามผมมาครับคุณอรุมาปีนี้รัฐบาลจะให้นั่งท้ายกระบะไหมโอ้โหค่ะอันนี้ก็ยังคงเป็นข้อกังวลกันอยู่ค่ะครับอันนี้ก็เห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมเสนอแล้วนะผมมีข้อมูลอันหนึ่งครับคุณอรุมาตอนที่ผมคุยกับคุณหมอธนพงศ์นะฮะบอกว่าไอ้เรื่องสถานการณ์ช่วงปีบ่ายสงกรานต์เนี่ยมันก็มีตัวเลขที่น่ากลัวนะยกตัวอย่างความเสี่ยงหลักเนี่ยถ้าเป็นถนนสายหลักก็ตายประมาณ 55% นะส่วนร่วมคือพวกรถจักรยานนะพอเกิดเหตุก็พบเลยว่าเป็นพวกเด็กเยาวชนไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะอีกประกอบกับบวกนิรภัยก็ไม่สวมนะดังนั้นก็จะมีการอุ่นเครื่องเขาว่าใช้คำว่าอุ่นเครื่องนะคือบังคับเข้มช่วงนี้ก็เริ่มมีการตรวจเข้มเพื่อเตรียมความเข้าสู่สงกรานต์ค่ะปีนี้ในเรื่องของการเล่นน้ำหรือว่าการใช้มอเตอร์ไซค์นี้ยังคงเป็นข้อกังวลอยู่ไหมคะท่านผอ.ใช่ครับเป็นเรื่องใหญ่เลยครับคือหลายจังหวัดก็เป็นกังวลเลยแหละเพราะว่าที่ฝ่ายศูนย์วิชาการเขาระบุมาเขาก็บอกว่าให้เฝ้าระวังที่มอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษเลยคือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยปกติมันไม่ควรจะเอามาใช้บนถนนนะกรณีที่มันอุปกรณ์ไม่ครบสภาพไม่พร้อมเนี่ยแต่บ้านเราปรากฏว่าช่วงสงกรานต์กลับมีมากขึ้นกว่าปกติคือรถที่อุปกรณ์ส่วนควบไฟไม่มีหรือว่าระบบเบรกไม่ดีคือรถที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยบางครั้งก็ใช้การเลือกสวนไล่นาค่ะตอนที่เจออีกคือพอเกิดเหตุพบว่า48%นะเกือบ150เป็นรถที่ไม่มีประกันภัยโอ้โหอันนี้ต้องใส่ใจเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุเราไม่มีประกันนี่โอ้โหน่าเป็นห่วงค่ะก็หลายคนก็พอเกิดเหตุพวกก็ต้องชดใช้เงินเองนะแล้วต้องไปสูญเสียค่าใช้จ่ายเองเพราะประกันภัยไม่มีโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีต้องระวังพิเศษนะครับช่วงสงกรานต์นี่มันจะออกมามากกว่าปกติเนื่องจากว่าเด็กรุ่นเนี่ยนิยมเอามาวิ่งเล่นหรือว่าเอามาเล่นสาดน้ำกันนะเอามาเที่ยวนะฮะก็ช่วงสงกรานต์ก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาระหว่างการเดินทางขาไปและขากลับนะขนคนนะฮะแล้วก็ขับรถเร็วนะจะมีเรื่องง่วงมีอะไรประกอบอีกข้อมูลหนึ่งที่น่ากังวลก็คือว่าเด็กและเยาวชนนะฮะเด็กและเยาวชน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตในช่วงสงกรานต์เพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ70 กว่ารายต่อ7 วันเลยก็ปี58เนี่ยเฉพาะเด็กและเยาวชนไล่มาไม่เกิน19 ปีเนี่ยก็364 ราย
ก็ถือว่าเยอะนะปี59ก็400กว่าราย ค่ะ อันนี้ทั้งปีนะทั้งปี แต่พอเฉพาะเทศกาลปี59เนี่ย73รายเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนปี60เนี่ยก็ปี58เนี่ยก็ไปอยู่มีประมาณ60กว่าราย ค่ะ แล้วปี59เป็น70กว่าแปลว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แปลว่าเด็กอายุต่ำกว่า20ปีนี่ท่านผู้ปกครองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายเพราะอย่างว่าเด็กเอามอเตอร์ไซค์มาขับขี่นะฮะการนี้ก็จะเน้นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะหรือเราคิดว่าคงจะเป็นเรื่องเดิมๆนะฮะตรวจดูความพร้อม ค่ะ ของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ้าไม่ไปดื่มไม่เมาได้จะดีที่สุดแต่ก็คงห้ามยากนะ คือตรงนี้เรามีข้อแนะนำไหมคะในพื้นที่ชุมชนหรือว่าในครอบครัวนี่ที่จะห้ามเหมือนกับว่าเรื่องดื่มอะค่ะไม่ให้ขับออกสู่ถนนใหญ่หรือว่าลูกหลานเราไม่ให้ขับออกถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมอย่างนี้มีข้อแนะนำไหมคะก็แนะนำกันหลายปีแล้วครับว่า ค่ะ ให้ฉลองอยู่ในหมู่บ้านแล้วแหละฉลองในครอบครัว แต่ข้อเท็จจริงคือเวลาฉลองเมาแล้วก็ห้ามไปอยู่อะนะชอบออกมาหาซื้อน้ำแข็งเพิ่มชอบพาเด็กออกมาเที่ยวอย่างนี้ก็คำแนะนำของผมคือด่านชุมชนสกัดให้อยู่แล้วกันนะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงด่านชุมชนให้ด่านครอบครัวก่อน ใช้ด่านครอบครัวนะคะค่ะค่ะ ใช่ไหม ค่ะ ผู้แม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายก็สกัดกั้นให้มันได้ให้ก่อนนะคือลูกหลานถ้านั่งดื่มสุราหรือนั่งดื่มจนเมาในหมู่บ้านแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ออกมานอกบ้านเนี่ยโอกาสรอดกลับบ้านมันลดลงแน่นอนมันเกือบครึ่งต่อครึ่งแล้วล่ะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะฮะทางที่ดีที่สุดคือให้เขาดื่มฉลองเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเลยไม่อยากให้ออกมานะฮะแล้วก็ยิ่งปีเนี้ยเข้าใจว่าอากาศมันร้อนการเล่นน้ำคงจะเลยมาเลยบ่าย2บ่าย3ไปถึง4-5 โมงเย็น บางพื้นที่ก็เที่ยงคืนค่ะใช่ก็อันนี้ก็ทัศนวิสัยก็จะลดลงนะฮะถนนหนทางก็ลื่นแล้วก็ประกอบกับอากาศที่มันร้อนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่องสุขภาพนี่น่าจะมีปัญหาแน่นอนผมติดตามข่าวเขาก็ผมว่ากังวลนะปีนี้ท่านดังสงกรานต์ก็กินเนื้อนะมีสื่อหลายสาขาก็เผยแพร่ข้อมูลว่าปีนี้ดังสงกรานต์บริโภคบางสาหารนะก็จุดที่นอกเหนือจากไปเที่ยวเล่นสงกรานต์นี่ไม่พอนะกลุ่มที่ไปรดน้ำดำหัวก็ต้องกังวลเหมือนกันนะครับปีนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอรดน้ำดำหัวเสร็จเนี่ยก็มักจะไปดื่มกินกันแล้วก็เที่ยวอันนี้เราก็เจอนะคนที่ไปรดน้ำดำหัวแล้วกลับมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะก็เจอเหมือนกันก็โดยเฉพาะเด็กต่างๆที่ไปกันเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเกิดอย่างปี59ก็เกิดที่ขอนแก่นนะฮะรถกระบะออกจากการรถดำหัวเสร็จแล้วก็ไปดื่มสุราสังสรรค์กันตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ที่239 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โอ้โหอันนี้ก็สูงเลยแล้วก็เกิดหลับในระหว่างทางแล้วก็พุ่งชนกระบะ2 คันนะฮะเที่ยวนั้นเนี่ยปี59ก็เสียชีวิตไป3 รายใช่ไหมฮะเป็นเด็กเลยนะอายุแค่8 ปีเอง8 ปี 16 ปีเองนะฮะก็คิดว่าคนที่เป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเทศกาลสงกรานต์ที่ต้องมาตั้งเป้าร่วมกันนะว่าครอบครัวเราจะจัดการยังไงกับปัญหานี้เราจะฉลองในบ้านกันยังไงแล้วถ้าเราจะเดินทางไปรถน้ำดำหัวเนี่ยใครจะเป็นคนขับจะใช้รถอะไรระหว่างเดินทางไปนั้นเราจะมีมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างไรทั้งไปและกลับอย่างนี้นะฮะต้องคิดนะฮะต้องวางแผนล่วงหน้าไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะออกบ้านแล้วก็พาไปนี่ไม่ได้นะอันตรายโดยเฉพาะตั้งวงจนอิ่มแล้วจะตั้งวงจนเมาได้ที่แล้วออกนอกบ้านนี่ถือว่าอันตรายสุดเกิดเหตุมาเยอะแล้วอย่างปีก่อนๆก็ที่พิจิตรก็เทกระจาดเจ็บไป10 กว่าแล้วก็ขอร้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอาถังน้ำมาวางหน้าบ้านให้เด็กเล่นนะเป็นกองดูดเอาไว้เถอะนะฮะแล้วก็ตัวผู้ปกครองเองตัวพี่น้องเองก็นั่งดื่มอยู่ในบ้านอย่างนี้ลองหลับทำเพลงกันทีนี้รถที่วิ่งทางตรงมาเขาก็เฉี่ยวชนเราได้ง่ายนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
อันนี้ก็เป็นความห่วงใยจากเราครับค่ะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อแนะนำนะคะข้อห่วงใยอย่างที่ท่านผอ.ได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าเทศกาลสงกรานต์มันมีทั้งความสนุกสนานรวมถึงความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเกิดการบาดเจ็บเสียชีวิตได้นะคะต้องเล่นน้ำหรือว่าเที่ยวในช่วงเทศกาลกันอย่างมีสติจริงๆนะคะที่สำคัญคือเมื่อคุณจะเดินทางนะคะใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าแล้วเมื่อลงพื้นที่แล้วเล่นสงกรานต์แล้วก็เล่นสงกรานต์ให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะก็จะทำให้เทศกาลของคุณเป็นเทศกาลแห่งความสุขสนุกนะคะแล้วก็กลับมาเฉลิมฉลองกลับมาแล้วก็กลับมายังทำงานอย่างปกติสุขแล้วก็มีการทำงานแล้วก็มีการเดินทางที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะนั่นคือข้อห่วงใยแล้วก็เรียกว่าความห่วงใยจากรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยแล้วก็เรา2คนค่ะวันนี้มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าค่ะเราจะนำเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องของภัยหรือว่าข้อควรระวังในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์มาฝากมาย้ำเตือนกันอีกครั้งสำหรับวันนี้นะคะเรา2คนต้องขอลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยผลิตรายการโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดส่งกระจายเสียงจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายส่วนภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ77จังหวัดท่านสามารถติดตามรับฟังรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยได้ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20:00 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอุบัติเหตุไม่ใช่เวรกรรมป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทสวัสดีถอนใจอะไรเจ้ากล้าก็ทำไมคนโกงก็สอบได้ทุนเรียนฟรีล่ะครับหลวงตาอ้าวเห็นว่าโกงทำไมเฉยล่ะก็กล้ากลัวครับกลัวทำไมเราต้องไม่ทนต่อการทุจริตนะเป็นเด็กโกงข้อสอบโตขึ้นก็อาจไปโกงเงินบริษัทโกงเงินภาษีรัฐพอเป็นใหญ่ไปโตก็ไปโกงบ้านโกงเมืองอีกงั้นกล้าจะไปบอกครูใหญ่ไปตีแสกหน้าคนโกงเลยครับหลวงตาดียังกับรายการทีวีแน่ คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตโดยมูลนิธิต่อต้านการทุจริตคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับแอลกอฮอล์มีผลเสียกับรถคุณถ้าดื่มเบียร์1 กระป๋องแล้วขับรถกระจกมองข้างและหลังจะเริ่มฝ้าถ้าดื่มเพิ่มเป็น2 กระป๋องพวงมาลัยรถจะเล็กลงครึ่งหนึ่งคันเร่งจะเริ่มค้างแล้วถ้าดื่มเกินกว่า2 กระป๋องเบรกจะเริ่มจมกระโปรงหน้าและตัวถังจะยับในที่สุดยิ่งดื่มอุปกรณ์ในการขับขี่ยิ่งควบคุมยากขึ้นตั้งสติก่อนสตาร์ทดื่มไม่ขับด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสมาคมสื่อช่อสะอาดสื่อตรงรักษาชาติช่อสะอาดสุจริตและจริงใจบริสุทธิ์เพื่อบ้านเพื่อเมืองไทยสื่อช่อสะอาดมุ่งมา่เพื่อชาติจะขอพร้อมใจร่วมกันให้เป็นหนึ่งตรึงกำลังตั้งใจเพื่อปปช.อุดมการณ์แน่วแน่อย่ารีรอไม่ต้องท้อก้าวไปด้วยความมั่นใจชื่อช่อสะอาดใจสะอาดมือสะอาดรักษาชาติให้ยืนยงดำรงไว้เพื่อลูกหลานภายภาคหน้าอยู่สบายพวกเราหญิงชายเดินต่อไปก้าวไกลประสานสานะพวกเราไม่มัวเมายึดหลักธรรมาภิบาลจับมือไว้ป้องกันคอร์รัปชันต้องพิชิตการโกงกินให้สิ้นไปชาติสะอาดใจสะอาดมือสะอาด
ภาคหน้าอยู่สบายพวกเราหญิงชายเดินต่อไปก้าวไกลประสานพร้อมใจอาสานะพวกเราไม่มัวเมายึดหลักธรรมาภิบาลจับมือไว้ป้องกันคอร์รัปชันต้องพิชิตการโกงกินให้สิ้นไปจับมือไว้ป้องกันคอร์รัปชันต้องพิชิตการโกงกินให้สิ้นไป